ซึ่งจะสลับการเกิดขั้วของสนามแม่เหล็กของขดลวดในแต่ละชุดของมอเตอร์ให้เกิดขึ้นสลับตำแหน่งกันตามการเคลื่อนที่ของมอเตอร์เมื่อผู้ขับขี่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งของคันเร่งตัว MCU เมื่อรับรู้ตำแหน่งคันเร่งใหม่ดังนั้นการจะได้ค่าแรงดันที่สูงขึ้นเราจึงต้องทำการต่อเซลล์ของแบตเตอรี่รวมเข้าด้วยกันแทบจะทันทีทำให้การเร่งแซงทำได้ดีขึ้นสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่21นะครับสำหรับ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของระบบรถไฟฟ้านะครับซึ่งเราจะเริ่มจากระบบเล็กๆกันก่อนนะครับเช่นจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของระบบรถไฟฟ้าที่เราจะเริ่มพูดคุยกันตั้งแต่ใน EP นี้ไปนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้มาก่อนนะครับเพิ่งศึกษาทำความเข้าใจหาข้อมูลและนำมาเรียบเรียงพร้อมกับทำคลิปไปพร้อมกันนะครับโดยใน EP นี้เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจองค์ประกอบต่างๆของตัวรถไฟฟ้าก่อนนะครับซึ่งในระบบขนาดเล็กเช่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าระบบก็อาจจะไม่ซับซ้อนเท่ากับระบบขนาดใหญ่เช่นรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่องค์ประกอบหลักๆก็จะคล้ายๆกันในการทำความเข้าใจครับเราจะเริ่มทำความเข้าใจองค์ประกอบของรถไฟฟ้าโดยเริ่มต้นจากแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมหรือนิกแคดเป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ชนิดหนึ่งที่ใช้นิกเกิลออกไซด์ไฮดรอกไซด์และแคดเมียมโลหะเป็นอิเล็กโทรดมีแรงดันไฟฟ้าที่ปลายระหว่างการคายประจุประมาณ 1.2 โวลต์ซึ่งจะลดลงเล็กน้อยจนกระทั่งเกือบหมดการคายประจุแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสุดคือ 1.3 โวลต์เซลล์นี้มีอายุการใช้งานและมีประสิทธิภาพที่ดีที่อุณหภูมิต่ำด้วยความจุที่พอเหมาะแต่ข้อได้เปรียบที่สำคัญคือความสามารถในการจ่ายประจุเต็มพิกัดด้วยอัตราการคายประจุที่สูงแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ชนิดหนึ่งปฏิกิริยาทางเคมีที่อิเล็กโทรดบวกจะคล้ายคลึงกับปฏิกิริยาทางเคมีของเซลล์นิกเกิลแคดเมียมโดยอิเล็กโทรดขั้วลบใช้โลหะผสมที่ดูดซับไฮโดรเจนแทนแคดเมียมแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์สามารถมีความจุมากกว่าแบตเตอรี่นิกแคดในขนาดเดียวกันได้ถึง 2-3 เท่าโดยมีความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่าแม้จะมีเพียงประมาณครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับขนาดของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนโดยมีค่าแรงดันประมาณ 1.2 โวลต์ต่อเซลล์เช่นกันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเรียกชื่อตามการกักเก็บพลังงานในลิเธียมไอออนโดยการสร้างศักย์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นระหว่างขั้วบวกและขั้วลบของแบตเตอรี่และขั้นด้วยฉนวนที่เรียกว่าตัวขั้นโดยตัวขั้นสามารถเป็นได้ทั้งฉนวนและนำไอออนเมื่อตอนขณะชาร์จไฟลิเธียมไอออนจะเคลื่อนที่จากขั้วบวกไปยังขั้วลบผ่านตัวขั้นและเมื่อตอนคายประจุลิเธียมไอออนจะเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามการเคลื่อนที่ของประจุลิเธียมไอออนนี้ทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือแรงดันเกิดขึ้นแต่เมื่อไม่มีการใช้งานแบตเตอรี่ตัวขั้นจะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันไม่ให้ไอออนเคลื่อนที่ข้ามไปมาและเมื่อมีการเอาแบตเตอรี่ไปต่อเข้ากับอุปกรณ์เพื่อใช้งานประจุลิเธียมไอออนหรืออิเล็กตรอนที่ถูกกั้นอยู่ด้วยตัวขั้นอยู่นั้นจะถูกดันให้วิ่งผ่านตัวกั้นได้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีลักษณะเฉพาะคือพลังงานจำเพาะที่สูงกว่าความหนาแน่นของพลังงานที่สูงกว่าประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่สูงกว่าวงจรชีวิตที่ยาวนานและอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นโดยมีค่าแรงดันประมาณ 3.7 โวลต์ต่อเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจะทำงานโดยอาศัยหลักการทางไฟฟ้าเคมีซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายของประจุลิเธียมไอออนไปมาระหว่างขั้วบวกและขั้วลบในขณะที่มีการชาร์จหรือปล่อยกระแสไฟฟ้าเมื่อมีการชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้าจะเข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีภายในแบตเตอรี่ทำให้เกิดการบังคับให้ประจุลิเธียมไอออนให้ไหลออกมาผ่านอิเล็กโทรไลต์หรือสารละลายที่นำไฟฟ้าหลังจากนั้นจะผ่านแผ่นกั้นในแบตเตอรี่และเข้าไปสอดตัวอยู่ในโครงสร้างของวัสดุที่ใช้ทำขั้วแอนโนดซึ่งผลของปฏิกิริยานี้จะทำให้วัสดุที่ใช้ทำขั้วแคโทดและแอนโนด
อยู่ในสภาวะที่ไม่เสถียรในขณะที่มีการใช้งานหรือการคายประจุ ปฏิกิริยาเคมีของแบตเตอรี่จะสามารถเกิดขึ้นเองได้ซึ่งจะทำให้ระบบเสถียรขึ้นอีกครั้งและเมื่อใดก็ตามที่ประจุลิเธียมไอออนไหลกลับไปที่เดิมหมดแสดงว่าปฏิกิริยาสิ้นสุดหรือถ่านหมดและต้องทำการชาร์จใหม่นั่นเองโดยมีค่าแรงดันต่อเซลล์อยู่ประมาณ 3.2 โวลต์นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ประเภทอื่นอีกนะครับโดยสิ่งที่เราจะพิจารณาหลักๆนอกจากประเภทของแบตเตอรี่แล้วเราจะอ้างอิงค่าต่างๆของแบตเตอรี่ดังนี้นะครับค่าแรงดันโวลต์เตจจากที่เรารู้ว่าแบตเตอรี่เป็นเซลล์ไฟฟ้าขนาดเล็กตั้งแต่ 1.2 โวลต์ถึง 3.7 โวลต์ขึ้นอยู่กับประเภทของแบตเตอรี่แบบต่างๆดังนั้นหากเราต้องการค่าแรงดันที่สูงมากขึ้นเราจึงต้องนำเอาเซลล์ของแบตเตอรี่มาต่อร่วมกันเพื่อเพิ่มค่าแรงดันของแบตเตอรี่ให้มีค่าที่สูงมากพอโดยในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอาจจะมีแรงดันของแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ 48 โวลต์ และ 72 โวลต์ หรืออาจจะมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบองค์ประกอบร่วมอื่นๆดังนั้นการจะได้ค่าแรงดันที่สูงขึ้นเราจึงต้องทำการต่อเซลล์ของแบตเตอรี่รวมเข้าด้วยกันโดยเราจะแบ่งวิธีการต่อเซลล์ของแบตเตอรี่ได้หลักๆดังนี้การต่อแบบอนุกรมเป็นการต่อวงจรโดยนำเอาขั้วบวกต่อขั้วลบของเซลล์แบตเตอรี่ชุดถัดไปและจากนั้นในเซลล์ถัดไปจะต่อโดยการนำเอาขั้วบวกต่อเข้ากับขั้วลบเรียงไล่กันไปดังในภาพวิธีการนี้จะทำให้ได้ค่าแรงดันของแต่ละเซลล์รวมกันเช่นหากนำเอาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 3.7 โวลต์มาต่อร่วมกัน3เซลล์ก็จะทำให้ได้ค่าแรงดัน 3.7 บวก 3.7 บวก 3.7 เท่ากับ 11.1 โวลต์เป็นต้นและหากต้องการแรงดันที่ 48 โวลต์จะต้องใช้เซลล์ทั้งหมดคือ 48 หาร 3.7 เท่ากับ 12.9 หรือ 13 เซลล์จึงจะได้แรงดันรวมเท่ากับ 48.1 โวลต์ครับการต่อแบบนี้ความจุของแบตเตอรี่จะเท่าเดิมเช่นหากแต่ละเซลล์มีความจุ 2,200 มิลลิแอมป์หากต่ออนุกรมกันความจุรวมของเซลล์แบตเตอรี่ทั้งหมดก็จะยังอยู่ที่ 2,200 มิลลิแอมป์เท่าเดิมครับการต่อแบบขนานเป็นการต่อโดยขั้วบวกต่อเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบต่อเข้ากับขั้วลบของเซลล์แบตเตอรี่ชุดถัดไปดังในภาพเป็นการต่อเพื่อเพิ่มค่ากระแสของแบตเตอรี่ให้สูงขึ้นโดยที่ค่าแรงดันเท่าเดิมเช่นเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีแรงดันต่อเซลล์คือ 3.7 โวลต์ค่ากระแส 2,200 มิลลิแอมป์ต่อเซลล์หากนำมาต่อขนานกัน3ชุดดังในภาพจะได้ค่าแรงดันที่ 3.7 โวลต์ค่ากระแส 2,200 มิลลิแอมป์บวก 2,200 มิลลิแอมป์บวก 2,200 มิลลิแอมป์เท่ากับ 6,600 มิลลิแอมป์เป็นต้นการต่อแบบผสมเป็นการต่อเซลล์แบตเตอรี่ผสมกันระหว่างการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานโดยแบ่งเป็นการต่อเซลล์แบตเตอรี่เป็นโมดูลย่อยโดยในแต่ละโมดูลจะทำการต่อเซลล์แบตเตอรี่แบบอนุกรมเพื่อให้ได้ค่าแรงดันได้ตรงตามต้องการในรูปทำการต่อเซลล์แบตเตอรี่จำนวน13เซลล์เพื่อให้ได้ค่าแรงดันที่ 48.1 โวลต์และมีค่ากระแส 2,200 มิลลิแอมป์ต่อโมดูลจากนั้นนำเอาโมดูลมาต่อขนานกันเพื่อเพิ่มกระแสจากภาพเราต่อรวมกัน6โมดูลจะทำให้ได้ค่ากระแสเท่ากับ 2,200 คูณ 6 เท่ากับ 13.2 แอมป์หรือ 13,200 มิลลิแอมป์เมื่อเรานำเอาโหลดมาต่อเพื่อวัดค่ากระแสและแรงดันเราก็จะได้ค่าของกระแสและแรงดันดังในภาพครับค่ากระแสแอมป์ฮาวเป็นการแสดงความจุของแบตเตอรี่ในการจ่ายกระแสอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา1ชั่วโมงเช่นแบตเตอรี่ขนาด18แอมป์ฮาวต้องการจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ขนาด25แอมป์จะสามารถจ่ายกระแสอย่างต่อเนื่องได้เท่ากับ18หาร25จะเท่ากับ 0.72 คูณ 60 เท่ากับ 43.2 นาทีแต่หากจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ขนาด6แอมป์จะสามารถจ่ายกระแสอย่างต่อเนื่องได้เท่ากับ18หาร6เท่ากับ3ชั่วโมงเป็นต้นครับค่าวัตต์อาว
เป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแบตเตอรี่โดยวัดพลังงานที่ใช้ไปอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา1ชั่วโมงการคำนวณหาค่าวัตต์อาวร์คำนวณมาจากค่าแรงดันคูณกับกระแสของตัวแบตเตอรี่โดย 1,000 วัตต์อาวร์เท่ากับ1กิโลวัตต์อาวร์เช่นแบตเตอรี่ขนาด 48.1 โวลต์กระแส 13.2 แอมป์ฮาวจะได้เท่ากับ 48.1 คูณ 13.2 จะเท่ากับ 634.92 วัตต์อาวร์หรือ 0.63 กิโลวัตต์อาวร์เป็นต้นจากในภาพเมื่อเราต่อโหลดขนาด 6 แอมป์เข้ากับแบตเตอรี่ขนาด 48.1 โวลต์ 13.2 แอมป์ตัวของแบตเตอรี่สามารถทำการจ่ายกระแสปริมาณ 13.2 แอมป์อย่างต่อเนื่องจนครบ 3 ชั่วโมงการจ่ายกระแสของแบตเตอรี่จึงเริ่มจ่ายกระแสได้น้อยลงจนพลังงานที่กักเก็บเริ่มลดและหมดลงครับองค์ประกอบถัดไปคือมอเตอร์ครับมอเตอร์ของระบบรถไฟฟ้ามีหลายแบบครับแต่แบบที่เราจะพูดถึงคือ Brushless Motor ตัวย่อ BLDC Motor เป็นมอเตอร์แบบไร้แปลงถ่านที่นิยมนำมาติดตั้งเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและสกูตเตอร์ไฟฟ้าในปัจจุบันประเภทของ Brushless Motor จะแยกตามลักษณะของโรเตอร์โดยจะมีอยู่2รูปแบบคือชนิดของส่วนหมุนของโรเตอร์เคลื่อนที่อยู่ด้านในหรือโรเตอร์อยู่ด้านในสเตเตอร์ซึ่งจะเรียกว่า In-runner Motor และชนิดของส่วนหมุนของโรเตอร์เคลื่อนที่อยู่ด้านนอกหรือโรเตอร์อยู่ด้านนอกของขดลวดสเตเตอร์ซึ่งจะเรียกว่า Outrunner Motor โดยส่วนประกอบของตัวมอเตอร์บัตเลสประกอบด้วยสเตเตอร์คือการนำเอาแผ่นเหล็กมาตัดซ้อนกันพร้อมกับทำช่องและเคลือบด้วยพลาสติกสำหรับการพันขดลวดคอยคือชุดขดลวดสำหรับพันอยู่บนแกนของสเตเตอร์เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กสำหรับผลักดันชุดแม่เหล็กถาวรในมอเตอร์โรเตอร์คือตัวแกนสำหรับหมุนของตัวมอเตอร์ซึ่งอาจจะต่อกับชุดกลไกภายนอกเช่นชุดเกียร์หรือชุดล้อแมกเนติกหรือแมกเนตคือชุดแม่เหล็กถาวรที่ยึดกับโรเตอร์โดยจะมีขั้วเหนือและขั้วใต้เพื่อใช้ผลักกับสนามแม่เหล็กจากขดลวดของมอเตอร์ Hall Sensor หรือ Hall Effect Sensor เป็นเซ็นเซอร์ประเภทหนึ่งที่ตรวจจับขนาดของสนามแม่เหล็กโดยมีแรงดันเอาท์พุตเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความแรงของสนามแม่เหล็กโดยมีการติดตั้งอยู่3ชุดเข้ากับตัวมอเตอร์โดยแต่ละชุดจะมีระยะห่างกันระหว่างแบบ60องศาดังในภาพและแบบระยะห่างกัน120องศาดังในภาพการหมุนของตัวมอเตอร์เกิดจากการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังขดลวดภายในมอเตอร์จากในภาพเมื่อเราทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังขดลวดภายในมอเตอร์กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในขดลวดของมอเตอร์จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเกิดเป็นขั้วเหนือและขั้วใต้กับชุดขดลวดชุดนั้นการเกิดสนามแม่เหล็กแบบนี้เกิดขึ้นภายในมอเตอร์จะทำให้เกิดการผลักกันระหว่างขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันเช่นขั้วเหนือกับขั้วเหนือและขั้วใต้กับขั้วใต้และเกิดการดูดกันระหว่างขั้วที่ต่างกันเช่นระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้การจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชุดขดลวดของมอเตอร์จะถูกควบคุมโดยกล่องควบคุมการทำงานของมอเตอร์ซึ่งจะสลับการเกิดขั้วของสนามแม่เหล็กของขดลวดในแต่ละชุดของมอเตอร์ให้เกิดขึ้นสลับตำแหน่งกันตามการเคลื่อนที่ของมอเตอร์ทำให้มอเตอร์เริ่มหมุนและสามารถควบคุมแรงบิดและความเร็วในการหมุนได้อีกด้วยโดยการปรับเปลี่ยนความถี่และรูปแบบในการจ่ายกระแสไฟฟ้าในขดลวดแต่ละชุดได้อีกด้วยในภาพแม่เหล็กถาวรของมอเตอร์มีขั้วเหนือตัว N สีน้ำเงินและขั้วใต้ตัว S สีแดงหากเราจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชุดขดลวดเราจะแทนสนามแม่เหล็กที่เกิดจากการไหลของกระแสไฟฟ้าโดยแทนขั้วเหนือด้วยสีน้ำเงินและขั้วใต้ด้วยสีแดงดังในภาพดังนั้นสีที่แตกต่างกันจะวิ่งเข้าหากันคือสีน้ำเงินกับสีแดงคือการดูดกันระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้สีที่ผลักกันคือระหว่างสีเดียวกันเช่นสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินหรือสีแดงกับสีแดงคือขั้วที่เหมือนกันนั่นเองในเรื่องราวของมอเตอร์กับชุดควบคุมเราจะมาลงลึกในรายละเอียดกันใน EP ต่อๆไปกันอีกครั้งนะครับในภาพเป็นบัตเลสมอเตอร์ที่มีการนำเอาตัวมอเตอร์
มายึดเป็นเหมือนดุมของล้อและห่อหุ้มด้วยยางที่ด้านนอกซึ่งเราจะเรียกว่าหับมอเตอร์หรือมอเตอร์แบบดุมล้อนะครับซึ่งมอเตอร์แบบนี้จะไม่มีชุดเกียร์ขับเคลื่อนด้วยการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังขดลวดโดยมีกล่องควบคุมการทำงานโดยอาศัยพลังงานจากชุดแบตเตอรี่หลักการหมุนของล้อเกิดจากสนามแม่เหล็กระหว่างชุดขดลวดและชุดแม่เหล็กถาวรตามที่ได้อธิบายไปครับกล่องควบคุมมอเตอร์คือชุดวงจรที่คอยควบคุมการทำงานต่างๆของตัวมอเตอร์รวมถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆโดยในกล่องควบคุมมอเตอร์มีชุดไดอะแกรมต่างๆเบื้องต้นดังนี้ครับชุดวงจรขับหรือวงจรที่ทำหน้าที่จ่ายกระแสเข้าไปยังขดลวดของตัวมอเตอร์สำหรับวงจรอย่างง่ายจะมี MOSFET สำหรับควบคุมการจ่ายกระแสโดยปกติมอเตอร์แบบบัตเลสจะมีขดลวดอยู่3ชุดดังในภาพดังนั้นชุดวงจรขับจึงมี MOSFET อยู่จำนวน6ชุดคอยควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังขดลวดต่างๆโดยมีตัว MCU คอยสร้างสัญญาณ PWM สำหรับการสั่งงานครับในชุดวงจรขับจะมีวงจรสำหรับต่อร่วมกับตัว MOSFET เพื่อใช้ตรวจวัดปริมาณกระแสไฟฟ้าในการไหลของขดลวดแต่ละชุดโดยอาจจะต่อร่วมกับตัวต้านทานเพื่อให้ตัว MCU วัดค่าของกระแสที่จ่ายในแต่ละขดลวดให้มีค่าที่เหมาะสมและป้องกันหากมีการลัดวงจรหรือการจ่ายกระแสที่มากผิดปกติได้อีกด้วยชุดวงจร Hall Sensor ทำหน้าที่ในการตรวจสอบตำแหน่งการเคลื่อนที่ของชุดแม่เหล็กถาวรที่อยู่ในตัวมอเตอร์เพื่อให้การจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อสร้างสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นตรงตามตำแหน่งที่ถูกต้องและเกิดประสิทธิภาพที่มากที่สุดและทำให้การควบคุมความเร็วการสร้างแรงบิดเกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับชุดวงจรสำหรับตรวจวัดอุณหภูมิของวงจรขับโดยจะมีตัวต้านทานแบบปรับค่าตามอุณหภูมิติดตั้งอยู่อาจจะติดตั้งตรงแผงวงจรหรือซิงค์สำหรับระบายความร้อนของชุดวงจรขับเพื่อความปลอดภัยในการทำงานและการควบคุมไม่ให้ชุดวงจรขับทำงานมากเกินค่าปกติเป็นการเซฟของระบบครับเมื่อเรานำเอาชุดแบตเตอรี่หลักมาต่อร่วมกับระบบโดยในภาพเป็นแบตเตอรี่ขนาด48โวลต์ในวงจรควบคุมมอเตอร์จะมีวงจรสำหรับทำหน้าที่ลดแรงดันลงเหลือ12โวลต์หรือ5โวลต์สำหรับจ่ายให้กับอุปกรณ์อื่นหรือเซ็นเซอร์ต่างๆโดยแรงดัน48โวลต์จะถูกต่อตรงเข้ากับชุดวงจรขับแบบ MOSFET จากในภาพอาจจะมีองค์ประกอบอื่นเช่นชุดชาร์จแบตเตอรี่สำหรับชาร์จเข้ากับระบบไฟฟ้าบ้านแบบ220โวลต์ AC หรืออาจจะมีชุดวงจรอื่นอีกนะครับเช่นวงจรตัดต่อระบบไฟหลักชุดระบบแสงสว่างหรืออื่นๆอีกครับจากชุดวงจรควบคุมเราจะต่อเข้ากับคันเร่งโดยมีเซ็นเซอร์ตัวคันเร่งต่อร่วมกับระบบเพื่อตรวจสอบการปรับเปลี่ยนความเร็วของผู้ขับขี่มีการต่อกับชุดวงจรควบคุมการสั่งงานหลัก Start Stop หรือในรถบางคันอาจจะมีวงจรสำหรับปรับเปลี่ยนทิศทางการขับเคลื่อนระหว่างเดินหน้าถอยหลังเพิ่มเติมได้ครับในภาพสุดท้ายเป็นชุดวงจรสำหรับแสดงผลการทำงานต่างๆของระบบผ่านทางหน้าจอหรือแดชบอร์ดเพื่อให้ผู้ขับขี่รับรู้ถึงข้อมูลที่จำเป็นต่างๆเช่นความเร็วของตัวรถปริมาณของแบตเตอรี่หลักอุณหภูมิของระบบหรือพารามิเตอร์อื่นๆเป็นต้นครับเมื่อเราเริ่มจ่ายไฟให้กับระบบและเริ่มมีการเปิดคันเร่งเพียงเล็กน้อยโดยผู้ขับขี่เมื่อ MCU ตรวจพบตำแหน่งชุดคันเร่งก็จะทำการสั่งงานชุดวงจรขับแบบ MOSFET ให้จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังชุดขดลวดของมอเตอร์โดยจะวัดค่ากระแสที่จ่ายให้กับมอเตอร์และตรวจสอบตำแหน่งการหมุนของมอเตอร์พร้อมกันไปด้วยการสั่งงานของตัว MCU จะกระทำต่อเนื่องตลอดเวลาเป็นสัญญาณเพาส์แบบ PWM ให้กับวงจรขับค่าความเร็วที่วัดได้จะส่งข้อมูลแสดงผลผ่านทางชุดหน้าปัดให้กับผู้ขับขี่พร้อมกับปริมาณของแบตเตอรี่ที่คงเหลือในระบบเมื่อผู้ขับขี่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งของคันเร่งตัว MCU เมื่อรับรู้ตำแหน่งคันเร่งใหม่ก็จะปรับเปลี่ยนจังหวะและความถี่ในการสั่งงานใหม่เพื่อให้ได้ค่าความเร็วตามตำแหน่งของคันเร่งนั้นๆเกิดการหมุนของมอเตอร์ที่เร็วมากขึ้นรถก็จะวิ่งที่ความเร็วที่สูงมากขึ้นนั่นเองครับจากองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดหากเรานำเอาอุปกรณ์ต่างๆมาติดตั้งเข้ากับตัวรถดังในภาพโดยเราจะเริ่มต้นจากแบตเตอรี่หลักซึ่งในภาพท
ำการติดตั้งในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของตัวรถเนื่องจากแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากซึ่งอาจจะส่งผลในการทรงตัวของผู้ขับขี่จึงมีการยึดดังในภาพซึ่งในรถบางคันก็อาจจะไม่ใช่เหมือนในภาพก็ได้นะครับมีการติดตั้งมอเตอร์บัสเลสแบบดุมล้อเข้ากับล้อทั้งด้านหลังดังในภาพและติดตั้งชุดวงจรควบคุมและสั่งงานมอเตอร์และทำการติดตั้งสายไฟฟ้าจากแบตเตอรี่และมอเตอร์เข้ากับระบบมีการติดตั้งชุดเซ็นเซอร์คันเร่งและติดตั้งชุดหน้าปัดสำหรับแสดงผลวงจรลดระดับแรงดันไฟสำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระบบไฟฟ้าแสงสว่างด้านหน้าและด้านหลังเราก็จะได้องค์ประกอบต่างๆดังในภาพเมื่อเราเริ่มจ่ายไฟให้กับระบบและเริ่มมีการเปิดคันเร่งโดยผู้ขับขี่ชุดวงจรควบคุมก็จะทำการสั่งงานชุดวงจรขับแบบ MOSFET ให้จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังชุดขนลวดของมอเตอร์ทำให้เกิดการหมุนของมอเตอร์และทำให้รถเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้ดังในภาพก็เป็นการทำงานของระบบรถไฟฟ้าเมื่อเปรียบเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์จากเครื่องยนต์ปกติทั่วไปจะเห็นว่าความซับซ้อนของระบบต่างๆหายไปมากทีเดียวครับเช่นเซ็นเซอร์ต่างๆที่เคยใช้เช่นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์และอากาศภายนอกหายไปเซ็นเซอร์วัดค่าแรงดูดอากาศและเซ็นเซอร์วัดค่าการเผาไหม้ไอเสียก็หายไปเซ็นเซอร์วัดตำแหน่งแคร้งถูกแทนที่ด้วยเซ็นเซอร์วัดมุมของสนามแม่เหล็กหรืออาจจะเซ็นเซอร์ตัวอื่นการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ของดุมล้อโดยตรงทำให้ไม่มีชุดเกียร์ไม่ต้องปรับเปลี่ยนรอบเครื่องตามตำแหน่งเกียร์ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์เช็คตำแหน่งเกียร์และมอเตอร์แบบบัลเลสสามารถจะเรียกแรงบิดสูงสุดเกิดขึ้นได้ในเวลาที่รวดเร็วทำให้เกิดความเร็วที่เกิดขึ้นมาในเวลาที่เร็วมากขึ้นเมื่อผู้ขับขี่ทำการเร่งความเร็วมากขึ้นชุดวงจรควบคุมก็จะทำการสั่งงานให้มอเตอร์ทำการหมุนเร็วมากขึ้นแทบจะทันทีทำให้การเร่งแซงทำได้ดีขึ้นหลายๆอย่างก็เป็นข้อดีของระบบรถไฟฟ้านะครับแต่แน่นอนว่าแบตเตอรี่คือขีดจำกัดหลักในระบบรถไฟฟ้าเนื่องจากในความเร็วที่สูงการใช้พลังงานของแบตเตอรี่ก็ย่อมมีมากขึ้นและเวลาในการชาร์จกลับก็ยังมีเวลาค่อนข้างนานครับสำหรับ EP นี้เรามาเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆในหลักการเบื้องต้นในภาพรวมกันก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาลงลึกในรายละเอียดในส่วนย่อยต่างๆต่อไปครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ